กรีนแลนด์หนาวอากาศเหรอก็ใช่แต่ที่หนาวกว่าอากาศคือหนาวสงครามค่ะยิงก่อนถามทีหลังคือคำพูดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของประเทศเดนมาร์กในกรณีถ้าสหรัฐอเมริกาบุกกรีนแลนด์และใช้ความรุนแรงค่ะเจอคำพูดนี้ไปก็รู้แล้วนะคะว่าอยากจะไปอยู่กับอเมริกามากขนาดไหนคือไม่เลยค่ะทางด้านสหรัฐอเมริกานะคะโดนัลด์ทรัมป์เขาก็พูดเลยว่าต่อให้จะอยากหรือไม่อยากยังไงสหรัฐอเมริกาก็จะต้องเป็นเจ้าของกรีนแลนด์ให้ได้เพราะถ้าอเมริกาไม่ทำจีนกับรัสเซียทำแน่ซึ่งงานนี้มันจะไม่ใช่แค่ความเสี่ยงที่จะมีความรุนแรงเกิดขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกากับเดนมาร์กหรือว่าสหรัฐอเมริกากับรัสเซียจีนนะคะแต่มันยังมีความเป็นไปได้ด้วยว่าเหตุการณ์นี้อาจจะต้องบังคับนาโต้ทั้งแพ็คเลยให้หันกระบอกปืนไปทางสหรัฐอเมริกาค่ะสนับสนุนข้อมูลกรีนแลนด์ในวันที่หนาวสงครามที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์เลยที่ช่อง Sign Money Monster กันได้ที่ QR Code นี้แล้วก็สนับสนุนช่อง Sign Money Monster กันได้ง่ายๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะเผื่อว่าทรายลงคลิปคราวหน้าเราจะได้เจอกันไงดีเปล่าขอบคุณค่ะที่ทั้งโลกเขากังวลเรื่องกรีนแลนด์กันนะคะเพราะว่ารอบนี้เรียกว่าใกล้ปากเหวสงครามโลกครั้งที่3มากกว่าทุกเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วเลยค่ะเพราะถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาบุ่มบ่ามเกิดใช้ความรุนแรงในการเข้ายึดกรีนแลนด์ขึ้นมาจริงๆมันไม่ใช่แค่ปะทะกับเดนมาร์กไม่ใช่แค่ปะทะกับจีนรัสเซียแต่มันจะดึงนาโต้เข้ามาด้วยเรามาเริ่มจากประเด็นเรื่องมีความเป็นไปได้ว่าจะชนกับจีนรัสเซียกันก่อนก็คือมีนักข่าวถามโดนัลด์ทรัมป์ตรงๆเลยนะคะว่ามันสำคัญยังไงทำไมสหรัฐอเมริกาจะต้องไปเป็นเจ้าของกรีนแลนด์ด้วยซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เขาบอกเลยนะคะว่าเพื่อปกป้องคนที่เป็นเจ้าของถึงจะปกป้องได้แล้วถ้าอเมริกาไม่ทำจีนกับรัสเซียเขาทำแน่ลองไปฟังค่ะ Because when we own it we defend it and we'll have to defend Greenland if we don't do it China or Russia will but I don't want them as a neighbor in Greenland not going to happen ถามว่าจีนกับรัสเซียเนี่ยเขาอยากได้กรีนแลนด์ไหมอันนี้ต้องตอบว่ากรีนแลนด์อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในสิ่งที่จีนกับรัสเซียต้องการนะคะแต่ถ้าถามว่าต้องการทรัพยากรในอาร์กติกไหมอันนี้ใช่ค่ะซึ่งประเทศรัสเซียในฐานะที่มีชายแดนติดกับอาร์กติกมากที่สุดในโลกนะคะเขาได้ทำการลงทุนมหาศาลเลยในโครงการ Great Arctic State Nature Reserve ค่ะตรงนี้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ทรัพยากรมากถึง 41,692 ตารางเมตรแล้วก็มีการลงทุนใน Vostok Oil ไปถึง 70,000 ล้านยูโรซึ่งก็กะว่าจะต้องขุดน้ำมันจากตรงนี้ให้ได้ประมาณ 6,000 ล้านบาร์เรลแล้วก็ก๊าซธรรมชาติอีกจำนวนมากส่วนประเทศจีนที่ไม่ได้มีชายแดนติดอาร์กติกอะไรกับเขาเลยตั้งแต่ปี 2018 นะจีนเตรียมตัวมานานแล้วประกาศตัวเป็นรัฐใกล้อาร์กติกแล้วก็มาร่วมลงทุนกับรัสเซียมีการลงทุนเรือตัดน้ำแข็งนะคะแล้วก็มีการประกาศ Polar Silk Road เส้นทางสายใหม่ขั้วโลกไปแล้วด้วยซึ่งใช่จีนกับรัสเซียเอาแน่ตรงเนี้ยทรัมป์ไม่น่าจะคิดผิดแล้วที่บอกว่าอาจจะทำให้นาโต้ทั้งแพ็คจะต้องหันปืนใส่สหรัฐอเมริกาด้วยมันเพราะอะไรเพราะถ้าโจมตีกรีนแลนด์ซึ่งอยู่ในเดนมาร์กจะเท่ากับการโจมตีนาโต้ทั้งแพ็คค่ะซึ่งนาโต้ประกอบด้วยสมาชิก32ประเทศในจำนวนนั้นก็อเมริกาก็ใช่เดนมาร์กก็ใช่แถมยังมีฝรั่งเศส UK ซึ่งหลายๆประเทศคือมหาอำนาจนิวเคลียร์ด้วยประเด็นก็คือตั้งแต่วันที่4เมษายน1949นะนาโต้เขามีการทำสนธิสัญญาชื่อว่า North Atlantic สมาชิกทั้งหมดในนาโต้ค่ะเขาได้ลงนามพวกเขาสาบานว่าจะยืนหยัดร่วมกันต่อต้านผู้รุกรานซึ่งในสัญญาฉบับนี้ Article 5 เขียนว่าการโจมตีประเทศหนึ่งถือว่าเป็นการโจมตีทั้งหมดซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยก็น่าจะเข้าใจกฎนี้แล้วก็รู้จักสนธิสัญญานี้ดีนะคะเขาเลยบอกว่านาโต้ต้องเข้าใจนะว่าที่อเมริกาทำอยู่ตอนนี้เรากำลังปกป้องกรีนแลนด์และนาโต้ต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งด้วยนะว่านาโต้มีทุกวันนี้ได้อะเพราะมีอเมริกาใช่ปะฟังเสียง and by the way and NATO's got to understand that I'm all for NATO I saved NATO if it weren't for me you wouldn't have a NATO right now ซึ่งมันจะมีบางคนบอกนะคะว่าโดนัลด์ทรัมป์จะอยากได้กรีนแลนด์คือจะบุกจะใช้กำลังหรอเพราะว่าเอาจริงๆเห็นโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย
มีบอกว่าจะซื้อเกาะกรีนแลนด์ใช่ไหมแล้วก็มีคนวิเคราะห์ออกมาด้วยว่าน่าจะซื้อในราคาเท่าไหร่จะ 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่า 186,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐไม่น่าจะบุกโจมตีมั้งซึ่งใช่โดนัลด์ทรัมป์เขาก็บอกว่าอยากจะทำดีลให้มันแบบง่ายๆเหมือนกันนะแต่ถ้าง่ายไม่ได้ก็ต้องทำให้มันยากฟังอีกที I would like to make a deal, the easy way, but if we don't do it the easy way, we're going to do it the hard way. มาถึงตรงนี้มันจะต้องมีบางคนที่สงสัยว่ากรีนแลนด์มันไม่ใช่เกาะน้ำแข็งที่มันแบบไม่ค่อยรวยหรอทำไมสหรัฐอเมริกาถึงจะยอมแลกความสัมพันธ์กับพันธมิตรนาโต้กับเกาะจนๆเกาะหนึ่งเพราะฉะนั้นถามเลยว่ากรีนแลนด์จนเหรออ๋อใช่กรีนแลนด์จนค่ะถึงจะเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะแต่บนพื้นผิวของกรีนแลนด์ไม่มีอะไรเลยนอกจากน้ำแข็งและหิมะที่ปกคลุมอยู่ส่วนการเงินของกรีนแลนด์ก็คือแย่ค่ะเรียกว่า GDP ของประเทศกรีนแลนด์นะคะทำได้แค่ปีละ 3,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองถ้าเทียบกับประเทศไทยนะประเทศไทยเราทำ GDP ได้ 550,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีกรีนแลนด์จนกว่าประเทศไทยหลายขุมแถมกรีนแลนด์ยังมีประชากรแค่ 57,000 คนซึ่งรายได้หลักๆของประชากรกรีนแลนด์มาจาก2ทางค่ะทางที่1คือประมงทางที่2ก็คือเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลเดนมาร์กค่ะคือกรีนแลนด์เนี่ยเขาเป็นดินแดนปกครองตนเองภายในเขตปกครองของอาณาจักรเดนมาร์กกรีนแลนด์ก็จะควบคุมตำรวจศาลแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติของตัวเองแต่ว่าเดนมาร์กยังคงควบคุมนโยบายต่างประเทศการป้องกันประเทศแล้วก็นโยบายการเงินให้กับกรีนแลนด์ค่ะก็เลยทำให้ทุกปีนะคะเดนมาร์กเขาก็จะส่งเงินไปให้กรีนแลนด์ปีละประมาณ600 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งไอ้เงิน600 ล้านดอลลาร์สหรัฐจากกรีนแลนด์นั้นนะคะนับเป็น 50% ของงบประมาณรัฐบาลกรีนแลนด์เลยค่ะแปลว่าถ้าวันใดก็ตามเดนมาร์กหยุดส่งไอ้เงิน600 ล้านดอลลาร์สหรัฐนี้ให้กรีนแลนด์นะคะเศรษฐกิจกรีนแลนด์สามารถล่มสลายคาตาไปได้แบบวับทันทีเลยซึ่งดีลง่ายๆที่โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าอยากทำกับกรีนแลนด์นะคะหนึ่งในดีลนั้นก็คือโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีความพยายามที่จะเข้าไปหารัฐบาลท้องถิ่นกรีนแลนด์เลยบอกว่าถ้าอยู่นะประกาศเอกราชจากเดนมาร์กแล้วก็กรีนแลนด์เนี่ยอาจจะสูญเสียเงิน600 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีที่ได้จากเดนมาร์กแต่อเมริกาจะชดเชยให้เป็นเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีแทนบวกการลงทุนในสนามบินบวกการทำเหมืองบวกการท่องเที่ยวโปรโมชั่นสุดปังซึ่งโปรโมชั่นเนี้ยโอ้โหมันก็ถือว่าเยอะมากสำหรับอเมริกานะคะและทุกคนก็รู้จักสหรัฐอเมริกาดีค่ะว่าเขาไม่ให้ใครฟรีๆหรอกแปลว่ากรีนแลนด์ที่บอกว่าเป็นประเทศแบบจนๆน่ะมันจะต้องมีสมบัติล้ำค่าอะไรที่สหรัฐอเมริกาเขาอยากได้เราไปไล่ดูกันเลยสมบัติที่สหรัฐอเมริกาอยากได้นะคะข้อ1คือการเป็นผู้ชนะใน Arctic Geopolitics ค่ะเพราะว่าเพชรที่มันล้ำค่าด้านทรัพยากรมากที่สุดจริงๆเนี่ยกรีนแลนด์ก็ใช่แต่ที่มันเลอค่ามากกว่านั้นคืออาร์กติกซึ่งมันอยู่ขั้วโลกนะคะเป็นพื้นที่น้ำแข็งขนาด 6.2 ล้านตารางไมล์ก็คือมีน้ำแข็งปกคลุมมาเป็นล้านปีลึกลงไปก็จะมีน้ำแข็งเป็นชั้นๆนะคะทับถมกันมาเนิ่นนานมากเคยมีนักวิจัยพบเลยนะคะว่าลึกลงไปประมาณแบบ6 กิโลเมตรมีดินแดนอารยธรรมโบราณที่ไม่ต่างจากแมนฮัตตันฝังอยู่ในนั้นซึ่งไอ้ความทับถมกันมาแบบหลายล้านปีนั่นแหละคือทรัพยากรอันมีค่าค่ะเช่นน้ำมันดิบ 90,000 ล้านบาร์เรลแก๊สธรรมชาติ 30% ของรีเซิร์ฟทั้งโลกนี้ซึ่งถามว่าถ้าได้กรีนแลนด์ไปจะมีโอกาสชนะเกมนี้ยังไงเราไปดูแผนที่อาร์กติกกันนะคะจะเห็นว่าอาร์กติกเนี่ยอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะมันจะมีประเทศที่อยู่รอบๆ6 ประเทศก็คือจะมีรัฐ阿拉斯加ของสหรัฐอเมริกาค่ะมีแคนาดามีกรีนแลนด์ของเดนมาร์กนะคะมีนอร์เวย์มีไอซ์แลนด์แล้วก็มีรัสเซียค่ะซึ่งรัสเซียเป็นประเทศที่มีชายแดนติดอาร์กติกมากที่สุดก็เลยทำให้รัสเซียนะคะมีสิทธิอันชอบธรรมในการเข้าถึงทรัพยากรในอาร์กติกได้มากที่สุดตอนนี้นะแปลว่าถ้าเกิดสหรัฐอเมริกาอยากได้สิทธิอันชอบธรรมในการเข้าถึงทรัพยากรในอาร์กติกให้ได้มากกว่ารัสเซียจำเป็นจะต้องมีชายแดนที่ยาวกว่ารัสเซียค่ะดูจากแผนที่แปลว่าจะต้องได้กรีนแลนด์และแคนาดาด้วยและถ้าเราดูจากแผนที่อีกทีจะเห็นว่าถ้าอเมริกาเก็บกรีนแลนด์ได้ก่อนแคนาดาจะถูกล้อมด้วยดินแดนของสหรัฐอเมริกาทุกด้านคือ阿拉斯加อยู่ทางตะวันตกแล้วก็เถิบมาตอนใต้ส่วนกรีนแลนด์ก็จะอยู่ทางตะวันออกแคนาดาอยู่ตรงกลางมีความเป็นไปได้มากว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นว่าที่รัฐใหม่ของสหรัฐอเมริกาในระหว่างที่เกิดประเด็นในกรีนแลนด์นะแคนาดานั่งเสียวสันหลังอยู่เหมือนกันจ้ะสมบัติข้อที่2ก็คือสมบัติที่อยู่ในกรีนแลนด์เองนั่นแหละสุดยอดเหมือนกัน
ที่กรีนแลนด์มีน้ำมันดิบอยู่ใต้ดินมากถึง 31,000 ล้านบาร์เรลและที่เคเวนฟิลด์เนี่ยมีผู้เชี่ยวชาญประมาณการว่าแหล่งนี้นะมี Rare Earth Oxide อยู่มากถึง 6.6 ล้านตันสังกะสีและตะกั่ว85 ล้านตันแร่เหล็ก 1-2,000 ล้านตันยูเรเนียม593 ล้านปอนด์แล้วก็มีแม้กระทั่งอัญมณีไม่ว่าจะเป็นทับทิมหรือว่าไพรินที่มีค่าและตามฐานข้อมูลปี 2025 นะคะบนเกาะกรีนแลนด์นี้มีแหล่งแร่มากถึง 3,000 แห่งค่ะสมบัติข้อที่ 3 คือเส้นทางการค้าใหม่ที่จะสร้างกำไรได้มหาศาลค่ะซึ่งที่ขั้วโลกเหนือเนี่ยนะคะมันจะมีเส้นทางเรือหลักๆเนี่ยอยู่3เส้น North West Passage คือเส้นทางเดินเรือที่มันผ่านสหรัฐอเมริกาลงมาเนี่ยนะคะอันนี้ก็คือส่วนใหญ่สหรัฐอเมริกาเขาจะเป็นคนคุมค่ะแล้วก็อีกเส้นหนึ่ง North West Passage คือเส้นทางที่ผ่านลงมาจากรัสเซียแล้วรัสเซียก็ใช้เส้นทางนี้นะคะในการขนส่งสินค้าไปจีนแบบง่ายมากแต่เส้นทางใหม่ที่มันเด็ดกว่านั้นไม่ East และไม่ Westค่ะแต่ผ่ากลางเลยคือ Trans-Polar Sea Route ที่มันจะลงมาเห็นไหมว่าลงข้างๆกรีนแลนด์เลยตรงนี้สำคัญมากๆเพราะว่ามันมีผลต่อกำไรมหาศาลมันจะย่นระยะเวลาในการส่งเรือได้เยอะค่ะซึ่งในโลกของเส้นทางการค้าทางเรือระยะทางเท่ากับต้นทุนค่ะยกตัวอย่างสมมติว่าถ้าคุณจะส่งสินค้าจากลอนดอนไปโตเกียวผ่านปานามานะคุณจะต้องเดินทาง 23,000 กิโลเมตรค่ะแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะส่งของจากลอนดอนไปโตเกียวแล้วตัดผ่านคลองซูเอตคุณก็จะลดเส้นทางเหลือ 21,000 กิโลเมตรค่ะแต่ถ้าคุณจะส่งของจากลอนดอนไปโตเกียวโดยใช้ North West Passage เนี่ยคุณจะลดเส้นทางเหลือแค่ 16,000 กิโลเมตรคือหายไปเลยประหยัดเส้นทางไปเลย 7,000 กิโลเมตรเท่ากับลดเวลาการเดินทางไป2 สัปดาห์เต็มเท่ากับประหยัดค่าเชื้อเพลิงและแรงงานในการเดินเรือไป2 สัปดาห์เหมือนกันและเท่ากับประหยัดเม็ดเงินได้หลายล้านดอลลาร์แล้วลองคิดดูสิว่าถ้าเกิดว่าแล่นเรือผ่าน Trans-Polar Sea Route ซึ่งมันสั้นกว่านั้นอีกมันจะยิ่งประหยัดได้อีกขนาดไหนเธอกำไรเนาะสมบัติข้อต่อมาคือความมั่นคงของชาติสหรัฐอเมริกาค่ะเรามาดูแผนที่กันอีกทีกรีนแลนด์อยู่ห่างสหรัฐอเมริกาประมาณ 2,700 ถึง 3,000 กิโลเมตรและกรีนแลนด์เนี่ยอยู่ห่างจากมอสโกของรัสเซียนะประมาณ 4,650 กิโลเมตรระยะทางเนี่ยค่ะมันคือของล้ำค่าสำหรับความปลอดภัยของประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะสมมุติว่ารัสเซียยิงขีปนาวุธออกมานะจากรัสเซียข้ามขั้วโลกเหนือแล้วเรดาร์ในกรีนแลนด์เนี่ยจะสามารถตรวจจับสัญญาณนั้นได้กรีนแลนด์จะเป็นจุดที่สามารถทำหน้าที่เตือนภัยก่อนนิวเคลียร์เนี่ยจะไปถึงสหรัฐอเมริกาได้ค่ะซึ่งไอ้จุดที่จะสามารถเตือนภัยก่อนได้นะคะเป็นระยะเวลา 15-20 นาทีแบบ15-20 นาทีนิดเดียวเองนะใช่มันดูนิดเดียวแต่ไอระยะเวลา 15-20 นาทีในการสกัดกั้นนิวเคลียร์เนี่ยแหละคือระยะเวลาที่เพียงพอที่จะรักษานิวยอร์กทั้งรัฐไม่ให้โดนลบออกจากแผนที่โลกได้เธอถ้างั้นคำถามสุดท้ายของคลิปนี้กรีนแลนด์เนี่ยนั่งอยู่บนทรัพยากรล้ำค่ามากมายมหาศาลขนาดนั้นแถมยังเป็นจุดยุทธศาสตร์การค้าที่น่าจะทำกำไรได้มากมายมหาศาลของโลกด้วยทำไมกรีนแลนด์ถึงยังจนเหรอคะข้อมูลจาก American Action Forum บอกเลยนะคะว่ากรีนแลนด์เนี่ยนั่งอยู่บนทรัพยากรความมั่งคั่งที่มีมูลค่าสูงถึง 4.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งมันสูงกว่า GDP ของอินเดียญี่ปุ่นอังกฤษฝรั่งเศสบวกรวมกันนะคะแล้วทำไมกรีนแลนด์ถึงยังจนทำไมไม่รวยเหมือนซาอุและแถมยังต้องพึ่งเงินเดนมาร์กด้วยคำตอบก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเกาะกรีนแลนด์เขาโดนแช่แข็งค่ะอยู่ภายใต้น้ำแข็งที่แบบเยอะมากๆน้ำแข็งหนามากๆไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรอะไรใดๆมันมีอยู่ใต้ดินก็จริงแต่น้ำแข็งหนาขนาดนั้นไม่มีใครเอามันออกมาใช้ได้ค่ะหรือว่าไอ้เส้นทางเดินเรืออะไรที่บอกว่าหูทำกำไรได้มากเลยนะแต่ก่อนไม่มีแต่น้ำแข็งแต่ที่อยู่ๆมันมีขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าพวกเราทุกคนเลยค่ะมนุษย์โลกทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือทำให้โลกมันร้อนค่ะทำให้อุณหภูมิในโลกมันสูงขึ้นและในขณะที่หลายๆคนมองว่าไอ้โลกร้อนเนี่ยนะคะมันคือวิกฤตแต่ประเทศมหาอำนาจมองว่ามันเป็นโอกาสค่ะดินแดนอาร์กติกกำลังอุ่นขึ้นเร็วกว่าจุดอื่นๆของโลกถึง4เท่านะแค่เกาะกรีนแลนด์เกาะเดียวกำลังสูญเสียน้ำแข็งมากถึง30 ล้านตันต่อชั่วโมงเท่ากับใน1ปีประเทศกรีนแลนด์สูญเสียน้ำแข็งปีละ 234,000 ล้านตัน
แล้วพอน้ำแข็งพวกนั้นละลายเนี่ยไอ้ทรัพยากรที่มันอยู่ใต้ดินก็ไม่ต้องลำบากใครมาขุดเลยเพราะว่ามันผุดขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นจะบอกว่าโลกร้อนกำลังจุดไฟขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจก็ใช่ไม่ผิดถึงได้บอกว่าคลิปเนี้ยกรีนแลนด์หนาวจัดหนาวสงครามจัดๆเลย